แต่ได้เงินขายในยางเข้ามาแบ่งกันสั่งมาแบ่งกันไป500พอดีเอาเป็นยังกันละบาทอันเงินขายในยางนี่เขาเอื้อยคนมันเนาะเขาหวยเขาเอื้อยหวยเดี๋ยวใบนึงไว้เอาเด้อมันใบเดียวโอ้ก็บ่ได้แล้วเนาะมันบ่ทอกันว่ามันเศษมันเองโอ้ยมันบ่ทอกันแล้วมันเศษกันไว้เอาแล้วเนาะเห็นเท่าไหร่สั่นมันบ่ทอกันเดี๋ยวก็ได้2ยืดม้อยได้3ยืดสต๊อปมานี่มานี่มานี่อย่างไรเด้อสีแดงไหนเด้อนี่ของเจ้านี่ของเจ้าอันนี้กับของเจ้าอันนี้กับของเจ้าอันนี้